ดราม่าเกิดขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมฮะเครื่องเล่นใหม่ที่เอเชียทีครับนี่เครื่องเล่นแบบหมุนติ้วนะฮะปรากฏเสียงร้องโหยหวนนะครับรบกวนชาวบ้านที่อยู่เท่านั้นนะเหมือนมีคนมาร้องอยู่บนหัวโอ้โหวายนะทำเอารบกวนมากเปิดถึง5 ทุ่มนะฮะโอ้โหนี่ลองฟังเสียงดูครับลงแล้วขึ้นไปอีกแล้ว